วัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับคลิปนี้พาดู F8 คันเดิมครับของเสียสุธีครับวันนี้มาเจออ้อยยอดครับนี่อ้อยยอดยาวครับวันนี้จัดหนักแน่นอนครับเดี๋ยวนี้จะพาดูทางออกแคบๆครับวันนี้ออกตามคลองครับทุ่งนาแล้วใส่ใกล้เต็มแล้วครับนี่เหลือทับอีกประมาณ3 ขีบ2 ขีบ3 ขีบนี่เลยครับเต็มแล้วนี่ครับอ้อยลำใหญ่ครับยาวด้วยน้ำหนักดีครับแบบนี้พันขอนแก่นครับคลิปซิ่ง VIP รถแรงประจำทีมงานเสียสุธีคลิปโดยอาจารย์รนครับอาจารย์รนตินผีนี่ครับฟอร์ด6610ครับไอดีโตเที่ยวนี้จัดหนักจัดเต็มครับเสียสุธีประมาณ30 ตันนะครับนี่เป็นอ้อยยอดครับน้ำหนักดีนะครับนี่อ้อยแบบนี้นี่ครับข้างหน้าไม่ค่อยได้ยืดเท่าไหร่ครับไปข้างหลังนี่ยืดเต็มที่โอเคครับเต็มแล้วครับเดี๋ยวเสียรนเตรียมดันตูนแล้วครับนี่เสียสุธีเป็นคราวเดียวครับต้องช่วยดันตูดออกครับนี่โอ้จะนับเอาเลยเที่ยวนี้ใส่เยอะครับเที่ยวนี้มาดูปล่อยตัวแล้วครับ
ยียบเต็มที่ครับโอ้เนี่ยมันจะแคบตรงนี้เลยครับเนี่ยอันนี้จะเป็นคลองครับโอ้เสียงปั๊มพาวเวอร์ครับเนี่ยนี่ครับทางออกเราครับนี่คลองในทุ่งนาครับฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งนาครับนี่ส่วนนี้จะอยู่ข้างในทุ่งนาประมาณ300 เมตรครับจะเป็นทางแบบนี้แหละครับวิ่งมาเรื่อยๆตามข้างคลองเลยครับนี่เดี๋ยวไปเลยมาใส่อะไรมันจะเจ๋งโอ้ช่วงข้างบนนั้นหลุดแล้วครับเนี่ยเต็กพังแล้วครับขุดต้นไม้ครับเนี่ยนี่ครับทางมันทุกอ้อยแถวอำเภอบ้านกรวดครับโหดแบบนี้เลยครับนี่ดูครับขุดข้างบนอีกแล้วค่าบรรทุกก็ถูกนะครับแถมยังเสี่ยงอีกครับนี่รถบรรทุกอ้อยถ้าล้มมาเนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับทางแบบนี้
ไปเลยตัวเลยโอ้บ้าเอ้ยดูติโอ้โดนทั้งกิ่งไม้น่ะเลยไปเลยหลุดหมดแล้วน่ะเต็กหักแล้วครับใส่สูงแล้วนะเที่ยวนี้น่ะนี่ครับทางออกมันก็ซิกแซกนะครับเพราะว่ามันเป็นโครงครับคดเคี้ยวแต่โชคดีครับปีนี้ฝนไม่ค่อยตกครับดินแข็งดีปีก่อนนี่ฝนตกครับดินอ่อนจะแอบข้างตรงไหนก็สุดครับดินลมเป็นว่าเล่นนะครับปีก่อนตัวเลยเบาเลยไปเลยโอ้โดนกิ่งไม้ติดเลยแล้วอีกโค้งหนึ่งครับโค้งตัวเอสพอเดี๋ยวก่อนจอดเอามาดูโค้งสุดท้ายครับโค้งตัวเอสครับตรงนี้ข้ามสะพานนะครับข้ามคลองโอ้ลั่นเลยครับเลยพ้นดูดับเลยกันชนเนอะขึ้นล้อก่อนพิธีขึ้นล้อหน่อยเอาเลยเต็มสูบเลยครับโค้งสุดท้ายเลยครับหมดแล้วปลอดภัยแล้วครับนู่เมื่อกี้ขึ้นไปจัดมาใหม่ครับ
ครับไปได้ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามช่องโมโตซูโม่ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ